นัตถิปุตตะสมสูตรว่าด้วยสิ่งที่เสมอด้วยบุตรไม่มี 13. เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถีเทวดานั้นยืนอยู่ณที่สมควรแล้วได้กล่าวคาถานี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาคว่าความรักเสมอด้วยบุตรไม่มีทรัพย์เสมอด้วยโคไม่มีแสงสว่างเสมอด้วยดวงอาทิตย์ไม่มีแหล่งน้ำทั้งหลายมีสมุทรเป็นยอดเยี่ยมพระผู้มีพระภาคตรัสว่าความรักเสมอด้วยตนไม่มีทรัพย์เสมอด้วยข้าวเปลือกไม่มีแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีฝนจัดเป็นแหล่งน้ำอันยอดเยี่ยมนัตถิปุตตสมสูตรที่3จบ